างานนะคะวันนี้120 บาทค่ะมีบัตรกุ้มปิดค่ะพี่น้องค่ะสามารถรับชมสื่อรับชมตอนนี้หรือว่ารับชมย้อนหลังได้นะคะสำหรับทีถึงมาพบกับคลิปนี้นะคะก็สามารถสื่อของกุ้มปิดย้อนหลังได้เด้อค่ะ119คะแนนค่ะงานไหลเรือไฟนะคะจังหวัดมหาสารคามพี่น้องชื่อว่าเป็นงานไหลแข่งมันค่ะหลังจากที่เราเปิดมันมาเลิกนะคะเปิดฤดูกาล9 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะตอนนี้ก็จะเป็นเตรียมความพร้อมนะคะของเช็คเสียงซาวเสียงนะคะแล้วก็เช็คไฟค่ะพี่น้องเมื่อกี้เป็นช่วงของพี่แดนเซอร์นะคะมีแดนเซอร์เข้ามาเพิ่มใหม่ก็จัดบ็อกกิ้งเพิ่มเติมแล้วก็มีโชว์ที่เราปรับเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะเมื่อนี้มาพิสูจน์กันค่ะพี่น้องค่ะรับชมผลงานได้นะคะในไลฟ์นะคะกลุ่มปิดซื้อบัตรซื้อได้ที่แฟนเพจค่ะหมอลำเพชรลำเพลินขายบัตรออนไลน์เป็นรูปโปรไฟล์สีแดงด้วยค่ะพี่น้องนะคะเพจนั้นจะเป็นเพจขายบัตรโดยเฉพาะนะคะพี่น้องทักเข้าไปในข้อความได้เลยค่ะบรรยากาศงานค่ะพี่น้องคะโอ้น้ำรถนี่ถ่ายกับนั้นบนทางขายผมบอกเขาลงน้ำบนนี้มาไฟคนร้ายแล้วก็พี่น้องคะประชากรแน่นเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ในฝั่งของด้านหน้านะคะบัตรจำหน่ายตัวนะคะจำหน่ายบัตรจำหน่ายตัวพี่น้องเอาอย่างรวมแล้วก็แล้วไปแม่นซุ่มก็เยอะแยะกันมาหยุดนะเขาขอมาปรับมาขาเนี่ยเขาอยู่กับมันโง่ไปแล้วข้างหัวคุณเลย
อ